สวัสดีค่ะช่องพีคิ t เช่นวันนี้เราจะชวนมาทำข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะมะม่วงหอมหวานบวกกับกะทิหอมมันมาเจอกับข้าวเหนียวมูลสูตรเรารับรองเพื่อนๆท่านไหนได้ทำตามต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะเราจะใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงู2 กิโลกรัมค่ะเราจะนำมาล้างน้ำทิ้งสัก8 ถึง 10น้ำนะคะสาเหตุที่เราต้องล้างน้ำทิ้งหลายๆน้ำเพราะว่าเราต้องการล้างแป้งส่วนเกินที่เคลือบผิวข้าวออกค่ะเมื่อเรานึ่งข้าวสุกแล้วข้าวจะได้ไม่เป็นมืดแต่ถ้าได้สารส้มมาช่วยก็จะดีนะคะจะทำให้ข้าวเป็นตัวใสค่ะเราล้างข้าวแล้วแช่ทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมงนะคะแล้วก็นำมาหุงได้เลยค่ะโดยที่ไม่ต้องล้างอีกแล้วนะคะเราจะใช้เวลาในการนึ่งข้าวเหนียวประมาณ30นาทีนะคะ หลังจากที่นึ่งไปแล้ว20นาทีเราจะฝัดข้าวค่ะกลับด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมแหวกตรงกลางหน่อยนะคะให้ความร้อนให้ไอความร้อนมันขึ้นมาได้ค่ะแล้วเราก็จะนึ่งต่ออีก10นาทีช่วงระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกเราไปทำน้ำกะทิสำหรับมูลข้าวเหนียวกันค่ะสูตรสำหรับข้าวเหนียว2 กิโลกรัมนะคะเราจะใช้กะทิ1,000กรัมค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้นะคะใส่น้ำตาลทรายลงไป800กรัมค่ะแล้วก็เกลือ40กรัม เราจะใส่ใบเตยลงไปนิดหน่อยพอนะคะแค่ให้มีกลิ่นหอมบางๆค่ะคนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะช่วงนี้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนนะคะการต้มกะทิทำข้าวเหนียวมูนเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะคะแค่พอเดือดปุดๆก็พอแล้วค่ะช่วงนี้ปิดไฟได้เลยนะคะข้าวเหนียวเราสุกแล้วก็เทใส่ภาชนะใบใหญ่หน่อยนะคะแต่ต้องเป็นภาชนะที่ทนความร้อนหน่อยนะคะเราก็เทน้ำกะทิลงไปรวมกับข้าวเหนียวร้อนๆได้เลยค่ะและช่วงนี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะเราจะคลุกเขาให้ข้าวเหนียวดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปให้หมดเลยค่ะคลุกให้ทั่วนะคะให้ข้าวเหนียวโดนน้ำกะทิให้ทั่วค่ะ หลังจากที่เราคนข้าวเหนียวให้ดูดซึมน้ำกะทิหมดแล้วนะคะเราก็จะปิดฝาแรปไว้ประมาณ20-30นาทีค่ะแบ่งเป็น15นาทีแรกเราจะมากลับด้านพลิกด้านล่างขึ้นข้างบนแล้วก็ปิดฝาไว้อีก15นาทีจนครบ30นาทีนะคะช่วงนี้เราก็จะไปทำน้ำกะทิข้นๆสำหรับราดบนข้าวเหนียวมูนกันค่ะเตรียมหม้อขึ้นตั้งไฟนะคะใส่กะทิลงไป500กรัมค่ะเราจะผสมน้ำตาลทราย50กรัมผสมกับแป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะกับเกลือ1ช้อนชาครึ่งนะคะคนผสมรวมกันก่อนค่ะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้แป้งเมื่อโดนน้ำกะทิร้อนๆแล้วแป้งจะไม่เป็นเม็ดค่ะ ลืมบอกไปค่ะ อันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิล้วนๆนะคะ500กรัมที่อยู่ในหม้อนี้ค่ะ การทำกะทิหยดต้องใช้หัวกะทิเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราใส่แป้งข้าวเจ้าเกลือและน้ำตาลทรายแล้วเราก็คนส่วนผสมตลอดเวลานะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้ไฟอ่อนไฟเบาที่สุดค่ะ และเราก็จะไม่ทำให้กะทิแตกมันด้วยนะคะ หลังจากที่กะทิหยดของเราเย็นตัวลงก็จะมีความข้นหนืดเพิ่มขึ้นค่ะ ครบเวลา30นาทีแล้วนะคะข้าวเหนียวมูนเราก็ได้ที่แล้วค่ะเราก็จะตะล่อมข้าวขึ้นมาไม่ให้ข้าวจับตัวกันเป็นก้อนแน่นถ้าเรายังรู้สึกว่าข้าวยังมีความแน่นความเปียกอยู่ก็สามารถปิดฝาและอบไปอีกสักพักได้ค่ะอันนี้คือเดี๋ยวเราจะอบปิดไว้อีก10นาทีนะคะเพื่อให้ข้าวเหนียวเรานุ่มฟูขึ้นได้อีกค่ะแต่จะมีอีก1เทคนิคนะคะคือการใส่น้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองลงไปค่ะใส่ลงไปเพียงเล็กน้อยจะทำให้ข้าวเหนียวมูนมีความฉ่ำวาวเป็นเทคนิคที่ร้านข้าวเหนียวมูนไม่ได้บอกคุณนะคะแต่สูตรของเราจะไม่ใส่นะคะเพราะว่าน้ำกะทิก็มีความมันแล้วค่ะแค่นี้เราก็จะได้ข้าวเหนียวมูนหอมๆมีความหวานมันอร่อยเลยละค่ะลองทำดูนะคะเพื่อนๆจะนำไปทำขายหรือว่าทำงานบุญที่ไหนไม่อายใครแน่นอนค่ะ ข้าวเหนียวมูนมะม่วงพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเหมือนเดิมนะคะถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะและอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพราะว่าหลายๆท่านดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลยค่ะเราจะได้กลับมาเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ